มีกะทิสูตรนี้ครับผมเพื่ออยากไปลองเฮ็ดกินกันครับผมเฮ็ดตามได้บ่ยากครับรสชาติแซ่บๆครับผมมารับชมไปน้ำกันครับเพื่ออยากไปเฮ็ดลองเบิ่งเส้นมีที่แช่น้ำไว้ครับผมแช่น้ำไว้เส้นมันอ่อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอามาลวกเลยครับผมลวกน้ำร้อนนี่ครับลงไปลวกน้ำเลยครับต้องลวกด่วนนะครับผมลวกประมาณ1 นาทีครับผมน้ำเดือดๆแบบนี้ลวกให้เส้นมันสุกครับมีกะทิกับเป็นอีก1 เมนูแหละครับผมสำหรับผมมักกินอยู่ครับผมอยากย่ำใดก็เฮ็ดกินเพื่อท่านผู้ชมคิดอยากเฮ็ดครับผมก็จังไปเฮ็ดตามเบิ่งคลิปผมจบนี่เฮ็ดตามได้แน่นอนครับผมแนะนำให้ลวกเสร็จแล้วเอามานอกน้ำเย็นเด้อครับผมน้ำเย็นผมใส่น้ำแข็งครับเย็นจัดเลยครับน้ำก็ได้เดี๋ยวสิเดี๋ยวมานอกน้ำเย็นเส้นพอแล้วครับผมเส้นสุกแล้วน้ำเย็นๆจัดแบบนี้เอาลงไปแช่เลยครับเส้นกับนอกน้ำเย็นไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวจะมาเกี่ยวกระเทียมเพื่อสีมาลาดกับเส้นครับผมเฮ็ดให้เส้นมันหอมๆครับหม้อข้างไฟลงไปครับส่วนน้ำที่นอกน้ำเย็นไว้แล้วผมจะเอาขึ้นมาพักไว้ครับผมให้มันเสด็จน้ำเลยเอาออกจากน้ำเย็นมาพักไว้แล้วครับหม้อกระทะข้างไฟลงไปก็เติมน้ำมันครับผมเดี๋ยวมาเกี่ยวกระเทียมให้มันหอมๆเลยครับนี่ครับกระเทียมที่สับที่ปั่นละเอียดแล้วครับลงไปเลยครับเพราะมันมีกลิ่นหอมๆครับผมเพราะมันเริ่มสีเหลืองผมก็สีเอาเลยด้ครับว่าจะเอาจนดำจนไหม้ดอกครับผมแค่มันเริ่มมีกลิ่นหอมๆสิไปหาทางเหลืองผมก็จะเอาเลยกระเทียมที่เจียวไปเริ่มเหลืองแล้วครับผมจะเทออกมาพักไว้ครับนี่ใส่ภาชนะเตรียมไว้เลยให้มันเย็นจักหน่อยก็สิได้เอาเส้นมาลงครับหม้อกระทะใบเก้านี่แหละครับผมเอากะทิลงไปเลยครับน้ำกะทิลงไปใส่กระทะใบเก่าผมไม่ได้ล้างหรอกครับกระทะเพราะว่ามันยังสิมีความหอมของพวกเกี่ยวกระเทียมไปบางหันครับผมมันสิมีน้ำกระเทียมแปดมะน้ำครับผมเลยบ่ล้างมันก็เพิ่มรสชาติหอมเข้าไปอีกพริกแกงครับผมพริกแกงลงไปครับพามาเฮ็ดมีกะทิครับผมมือนี้ผัดให้มันมีกลิ่นหอมๆเลยครับกินกับเริ่มหอมๆแล้วครับผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปครับน้ำดื่มน้ำสะอาดนี่แหละครับผมเติมลงไปเลยจะมาปรุงรสชาติด้วยครับน้ำเริ่มสีห้อนแล้วครับผมเอาหมูสับลงไปเลยครับต้องมีหมูสับน้ำด้วยครับมันยังเข้มข้นดีมาปรุงเครื่องกันเลยครับซีอิ๊วขาวครับผมหอมๆหรือว่าไผ่สีใส่เป็นน้ำปลาก็ได้คือกันครับผงนัวน้ำจากหน่อยครับผงปรุงรส
โอ้กลิ่นหอมๆเลยครับผมหมูสับก็เริ่มจะสุกแล้วครับเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปด้วยถั่วดินครับผมถั่วลิสงผมขัวแล้วไปปั้นมุนเลยครับขัวเพื่อมันสิมีความหอมเต้าเจี้ยวครับผมเต้าเจี้ยวลงไปมีกะทิมันต้องมีรสชาติความหวานน้ำเลยครับน้ำตาลลงไปครับผมโอ้สะดวกสบายครับผมน้ำตาลใครสนใจเดี๋ยวผมสิปักตะกร้าด้วยครับคือถุงนี่บรรจุมาอย่างดีเลยครับถุงเป็นถุงปากซิปสะดวกในการใช้งานเพื่อเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วมันมีหมดมีแม่งเขาเนาะเขาใส่แล้วเขาก็รูดซิปปากถุงซิปครับผมปิดไว้ได้เลยน้ำตาลครับผมลงไปแถมเป็นน้ำตาลที่โล GI ครับผมโล GI คือร่างกายของเขามันสามารถดูดซึมเข้าไปใส่ซ่าครับสิบ่น้ำตาลค่าน้ำตาลสิบ่ได้พุ่งเร็วสำหรับคนป่วยเบาหวานครับผมน้ำตาลเติมลงไปเครื่องปรุงโอ้เบิ่งครับข้นๆเลยครับผมมีกะทิเหมือนไข่ครับผมน้ำกระห้อนดีแล้วผมจะเอาไข่ที่ตีไว้ครับผมไข่ลงไปเพื่ออยากไปลองเฮ็ดกินเมืองก็ยังไปเฮ็ดกินเมืองครับผมพริกแห้งทอดครับเพิ่มความแซ่บเข้าไปยักหน่อยน้ำมะขามเปียกลงไปยักหน่อยครับผมโอ้ทานเรียบแตกใส่ก้นแล้วบัดทุกอย่างก็สุกดีแล้วครับผมตบท้ายด้วยหัวกะทิอีกครับสูตรนี้เข้มข้นครับผมสำหรับท่านใดมากินมีกะทิโอ้ยหอมนัวครับมาชิมดูก่อนครับผมได้การของรสชาติกะทิครับผมจะเพิ่มหยอดเกลือนิดนึงไม่ได้ใส่หลายด้วยครับเกลือนิดเดียวมันนัวๆเลือกจากหน่อยกินครับมีกะทิแซ่บครับผมส่วนมีนะครับผมแนะนำมีที่เอาเฮ็ดเสลียดน้ำไว้แล้วบ่ครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญคือกันครับเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้มีเฮามันหอมนี่ครับมีที่นอกย่ามเย็นเอาพักไว้มาข้นใส่กันครับกระเทียมที่เจียวไว้ไหมครับกระเทียมที่ผมเจียวไปเอามาหยุมข้นใส่กันเลยครับเห็นบ่ครับเห็นบ่เส้นมันจะมีความหอมของกระเทียมที่เจียวไปแล้วไปกินมันก็จะแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับผมคลิปนี้พามาเฮ็ดมีกะทิแหละครับบ่ได้เฮ็ดกินด่วนแล้วครับพอกันไม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ